ขียนดังๆน่ะรูปผู้หญิงยิ้มน่ะรู้จักป่ะโมนาลิซาใช่โมนาลิซาคืองี้นะในวงการดริฟต์น่ะรถคันนี้เหมือนโมนาลิซาฮานประกอบขึ้นกับมือทีละชิ้นเลยนะลูกสูบหลอมขึ้นมาใหม่แล้วก็เพิ่มเทอร์โบก้านสูบใหม่ชาร์ปใหม่ระดับฮานนั้นไม่ใช่กระจอกล็อกช่วยสอนดริฟต์เป็นใน30 วิธีได้ไหม30 วิกูไม่ใช่เจโชนะเว้ยที่ง่ายที่สุดก็คือใช้เบรกมือเพราะฉะนั้นแรกสุดคือดึงเบรกมือขึ้นพอขึ้นเบรกมือแล้วก็เลี้ยงความเร็วเอาไว้ยังงงอีกเอาเป็นว่าถ้ามึงทำรถเขาพังอย่าโทรหากูแล้วกันนะวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงแค่ไหนเขาก็วิ่งรถสวยนครปฐมเขามีนามว่าทีมงานมงคลการ